วัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ทุ่งนานะครับเดี๋ยวจะพามาดูการไถนาครับสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าการไถนามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคตามมาท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมดูกินมะม่วงอย่างสบายใจนะครับท่านผู้ชมอร่อยไหมครับอร่อยอร่อยนะ อร่อยนี่ครับคนไถก็ไถไปเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนให้เขาเหนื่อยก่อนให้เขาเหนื่อยก่อนดินสวยมากนะครับวันนี้เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกนะครับผมตอนนี้ก็กำลังชื้นๆนะมีแฉะบ้างนิดๆเป็นตรงที่มันเป็นหลุมๆครับตรงนั้นก็สบายกำลังดีเสร็จไปอีกหนึ่งนานะครับตอนนี้เดี๋ยวถึงคิวเราแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปไถกันนะครับตามมาเสร็จสิ้นนะครับ1แปลงครับผมเดี๋ยวเราจะไปกลับบ้านนะไม่ใช่ดิไปต่ออีกแปลงหนึ่งครับแต่ว่าไม่ขอเราต้องไปบายคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ